29 Palms แคลิฟอร์เนีย9 สิงหาคม 2023 นาวิกโยธินสหรัฐกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 เข้าร่วมใน Adversary Force Exercise การฝึกซ้อมกำลังรบฝ่ายตรงข้ามณศูนย์การรบทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธิน 29 Palms Adversary Force Exercise ทดสอบทักษะของเหล่านาวิกโยธินในการยึดฉวยและรักษาสถานะการสู้รบในสภาพแวดล้อมในเมืองโดยการฝึกยุทธวิธีโจมตีและตั้งรับดำเนินการส่งกำลังบำรุงในสภาวะแวดล้อมพื้นที่ช่วงชิงและการใช้กองพันทหารราบยานเกราะ Marine Corps Air Ground Combat Center แคลิฟอร์เนียนาวิกโยธินสหรัฐกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 กองพลนาวิกโยธินที่ 1 ดำเนินการฝึกซ้อม Adversary Force Exercise ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Service Level Training Exercise 6 สิงหาคม 2023 ในระหว่างการฝึก Marines Sailors และกำลังรบพันธมิตรทำการฝึกในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างที่ Marine Corps Air Ground Combat Center Range 220 สถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกสงครามในเมืองที่ใหญ่ที่สุดที่นาวิกโยธินมอบให้การฝึกที่วนซ้ำมาในครั้งนี้มีเจตนาเพื่อเพิ่มความชำนาญของหน่วยในด้านยุทธวิธีการป้องกันเมืองและการส่งกำลังบำรุงในสภาพแวดล้อมช่วงชิง Adversary Force Exercise เริ่มต้นด้วยการฝึกช่องทางตรอกในเมืองและก้าวขึ้นสู่ระดับกองร้อยเพื่อตั้งรับในสภาพแวดล้อมสิ่งปลูกสร้าง Gunnery Sergeant Neil Lippen Company Gunnery Sergeant Kilo Company 3rd Battalion 7th Marine Regiment กล่าวเราเตรียมหน่วยของเราให้พร้อมสำหรับการสู้รบเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเผชิญกับกองกำลังใดๆ Force Design 2030 การออกแบบกำลังรบปี 2030 มีเป้าหมายเพื่อทำให้ทัพนาวิกโยธินมีกำลังรบต่อสู้ที่เบาและคล่องตัวมากขึ้นสามารถปฏิบัติการแทรกซึมสะเทินน้ำสะเทินบกได้อย่างรวดเร็วทั่วโลกคำแนะนำนี้จะทำขึ้นเพื่อเปลี่ยนนาวิกโยธินจากความคิดของสงครามครั้งก่อนๆไปสู่กองกำลังที่ทันสมัยเพื่อเตรียมพร้อมที่จะปกป้องสหรัฐอเมริการวมถึงหุ้นส่วนและพันธมิตรจากผู้ที่อาจเป็นศัตรูกันประชากรโลกส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลเลเปิลกล่าวต่อบริเวณชายฝั่งหลายแห่งที่เราพบว่าตัวเองอยู่ในนั้นกลายเป็นเมืองและนั่นคือจุดที่เราอาจต่อสู้ในอนาคตอันใกล้นี้เลเปิลเสริมว่านาวิกโยธินคาดว่าจะปฏิบัติการในหน่วยขนาดกองร้อยในกรณีที่เกิดความขัดแย้งในอนาคตพวกเขาสามารถมอบหมายให้ยึดและปกป้องเกาะและอาณาเขตชายฝั่งได้ด้วยตนเองขณะเดียวกันก็เอาชนะความขัดแย้งในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมสิ่งปลูกสร้างนี่เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้และเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการลิปเปิลกล่าวเสริมหน่วยบัญชาการฝึกกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธินจัดเตรียมให้นาวิกโยธินทำหน้าที่ศัตรูต่อสู้กับนาวิกโยธินกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 เพื่อให้พวกเขาสามารถฝึกกับบุคคลที่มีร่างกายแข็งแรงและมีความคิดที่ชาญฉลาดซึ่งใช้ยุทธวิธีในโลกแห่งความเป็นจริงที่ออกแบบมาเพื่อเลียนแบบศัตรูที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนาวิกโยธินใช้กระสุนแบล็งค์เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนทหารของตนในขณะที่ครูฝึกการต่อสู้หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Coyotes โดยมีกลุ่มฝึกยุทธวิธีและการควบคุมการฝึกซ้อมซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการฝึกกำลังรบเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธินตรวจการและควบคุมการจำลองสนามรบในฐานะที่เป็นนาวิกโยธินส่วนหน้าเรามีช่องทางที่เราจะฝึกต่อไปกับกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามจากนั้นเราจะมีการฝึกซ้อมแบบ Force on Force
การฝึกตามสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความกลัวและความเครียดในสถานการณ์ที่คุกคามถึงชีวิตโดยใช้ผู้สวมบทบาทและอาวุธปืนจริงที่ยิงกระสุนไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต Force on Force การฝึกที่เราจะดำเนินการจำลองการต่อสู้กับศัตรูที่มีความคิดจริงๆร้อยโททอมัสเนลสันจากคิโลคัมพานีกล่าวนาวิกโยธินของกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 ยึดภูมิประเทศในเมืองโดยใช้ยุทธวิธีสะเทินน้ำสะเทินบกและทหารราบยานเกราะขณะที่พวกเขาต่อสู้เคียงข้างนาวิกโยธินที่ประจำการบนยานรบสะเทินน้ำสะเทินบก P7 Amphibious Assault Vehicles จากกองพันโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกที่ 3 กองพลนาวิกโยธินที่ 1 เมื่อกองพันยึดพื้นที่ได้แล้วพวกเขาก็สร้างที่มั่นตั้งรับ Defensive Positions ด้วยกระสอบทรายลวดหนามหีบเพลงได้รับการติดตั้งโดยนาวิกโยธินจากกองพันทหารช่างที่ 1 First Combat Engineer Battalion กองพลนาวิกโยธินที่ 1 ซึ่งถูกบรรจุมอบอยู่กับนาวิกโยธินกองพันที่ 3 เช่นกันกองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่กลุ่มฝึกยุทธวิธีและควบคุมการฝึกซ้อมเตรียมไว้ให้ทั้งคู่ปกป้องตำแหน่งของตัวเองจากกองพันที่ 3จากนั้นจึงโจมตีโต้กลับสงครามในเมืองเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุดที่เราต้องเผชิญเลเปิลกล่าวคุณมีสภาพแวดล้อมแบบ360องศาที่ครอบคลุมทุกที่ตั้งแต่ระดับใต้ดินระดับถนนระดับดาดฟ้าและแม้แต่ในทางอากาศโดยพื้นฐานแล้วคุณมีภัยคุกคามอยู่รอบตัวคุณและพื้นที่การยิงของคุณก็มีจำกัด Fields of Fire หน่วยสามารถจะกระจายตัวออกและทำให้การติดต่อสื่อสารกลายเป็นเรื่องยากเลเปิลอธิบายว่านาวิกโยธินค่อยๆเพิ่มระดับการฝึกหน่วยของตนเพื่อสร้างขีดความสามารถในการทำงานร่วมกันอย่างช้าๆพวกเขาทำงานร่วมกันโดยมุ่งเน้นไปที่การเคลื่อนที่อย่างเหมาะสมภายในและรอบๆอาคารในสภาพแวดล้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อลดจำนวนกำลังพลสูญเสียและเพิ่มความร้ายแรงของพลังทำลายสูงสุดเช่นเดียวกับทุกสิ่งที่เราทำเราเริ่มต้นโดยพื้นฐานและค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปลิปเปิลกล่าวต่อการฝึกดังกล่าวทำให้นาวิกโยธินสามารถฝึกฝนความยั่งยืนในสภาพแวดล้อมการสู้รบจำลองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันดินแดนที่ปลอดภัยกุญแจสำคัญในการดำรงกำลังในการปฏิบัติงานคือการส่งกำลังบำรุงขนส่งสินค้าเช่นอาหารน้ำเชื้อเพลิงและกระสุนช่วยให้กองทหารสามารถสู้รบต่อไปได้จำเป็นต้องมีการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์เพื่อให้นาวิกโยธินสามารถกดดันกองกำลังฝ่ายตรงข้ามได้ Force Design 2030 ช่วยให้นาวิกโยธินเข้าใกล้แนวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมในปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ดังนั้นนาวิกโยธินจึงต้องเตรียมการเคลื่อนย้ายและปกป้องการขนส่งเมื่อใกล้เข้าสู่เขตสู้รบที่กำลังดำเนินอยู่ทุกที่แม้ว่าจะไม่ใช่สภาพแวดล้อมในเมืองแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความท้าทายในการปกป้องโลจิสติกส์หรือการขนส่งในพื้นที่ที่มีการช่วงชิงเลเปิลกล่าวพวกเขาจะถูกทำให้อยู่ในสถานการณ์ช่วงชิงเสมอเราสามารถบรรทุกของได้มากบนหลังเท่านั้นดังนั้นการขนส่งสิ่งอุปกรณ์จะต้องติดตามเราไปทันทีหลังจากที่เราเข้าสู่การต่อสู้เขากล่าวว่าในระดับกองร้อยมันจะยากขึ้นสำหรับนาวิกโยธินที่จะรักษาสายการส่งกำลังเนื่องจากพวกเขาต้องพึ่งพาการสนับสนุนทางสะเทินน้ำสะเทินบกอากาศหรือยานเกราะในการส่งมอบสิ่งอุปกรณ์ในขณะที่นาวิกโยธินยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไปการฝึกด้านโลจิสติกส์ต้องใช้ความพยายามอย่างมากไม่เพียงแต่จากองค์ประกอบของสายงานเท่านั้นแต่ยังรวมถึงองค์ประกอบการบังคับบัญชาในการวางแผนความต้องการด้านโลจิสติกส์อย่างเหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกโจมตีในสถานการณ์จริงเมื่อใดก็ตามที่เราเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้
พวกเขาจะรู้ว่าต้องโจมตีสายการส่งกำลังของเราดังนั้นการวางแผนด้านโลจิสติกส์จึงมีความสำคัญพอๆกันกับยุทธวิธีการรบเมื่อเข้าสู่สภาพแวดล้อมการสู้รบเลเปิลกล่าวเสริมนาวิกโยธินจากสาธารณรัฐเกาหลีทัพนาวิกโยธินร่วมกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 7 ใน Adversary Force Exercise ทำให้นาวิกโยธินเตรียมทำงานเคียงข้างกันกับพันธมิตรจากคาบสมุทรเกาหลีกองกำลังสหรัฐและสาธารณรัฐเกาหลีใต้รับการฝึกเพื่อทำความเข้าใจยุทธวิธีของกันและกันและเรียนรู้จากกันและกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดและส่งเสริมการป้องปรามการรุกรานจากศัตรูที่อาจเกิดขึ้นการฝึกกับนาวิกโยธินโคเรียช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเราให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยให้พวกเขาเข้ามาดูว่าเราดำเนินการอย่างไรเนลสันกล่าวเราทำแบบเดียวกันโดยดูว่าพวกเขาทำสิ่งต่างๆอย่างไรจากนั้นเราทั้งคู่ก็แลกเปลี่ยนยุทธวิธีกลวิธีและขั้นตอนต่างๆทำความเข้าใจระหว่างกันดีขึ้นไม่มากก็น้อยเนลสันอธิบายว่าเมื่อนาวิกโยธินสหรัฐและ Republic of Korea เข้าวางกำลังร่วมกันในสถานการณ์จริงพวกเขาจะต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดดังนั้นพวกเขาจึงฝึกฝนในวันนี้เพื่อทำให้ขีดความสามารถผสมในการรบของอนาคตมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับการฝึกนี้เราจะบูรณาการเข้ากับหมวดของกันและกันดังนั้นเมื่อการต่อสู้มาถึงเราจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น Marine Corps Air Ground Combat Center เป็นฐานการฝึกที่ใหญ่ที่สุดในนาวิกโยธินและสามารถรองรับปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่ทำให้นาวิกโยธินได้รับการฝึกการรบผสมเหล่าที่สมจริงตั้งแต่ทหารราบนาวิกโยธินเข้ายึดเมืองไปจนบัญชาการวางแผนการรบและดุลยภาพความต้องการด้านโลจิสติกส์ Combat Center เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับกิจกรรมต่างๆเช่น Adversary Force Exercise ที่ Marine Corps Air Ground Combat Center เรามีสภาพแวดล้อมการฝึกที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นโดยมีภาคสนามเช่น Range 220 เป็นเมืองที่เต็มเปี่ยมที่นาวิกโยธินสามารถฝึกได้เลเปิลอธิบายการได้รับโอกาสในปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนาวิกโยธินศูนย์การรบอนุญาตให้นาวิกโยธินสาขาในเครือและพันธมิตรต่างประเทศตั้งแต่ระดับหน่วยบัญชาการที่สูงกว่าไปจนถึงหน่วยแนวหน้าในสนามฝึกร่วมกันเพื่อที่พวกเขาจะได้พร้อมสำหรับสงครามแห่งอนาคตการสนับสนุนที่เราได้รับจากหน่วยงานอย่างกลุ่มฝึกยุทธวิธีและควบคุมการฝึกซ้อมเพื่อช่วยเราดำเนินกิจกรรมการฝึกเหล่านี้สร้างโอกาสมากมายให้นาวิกโยธินได้เรียนรู้เลเปิลกล่าวการฝึกซ้อมกำลังรบฝ่ายตรงข้ามเป็นหนึ่งในแบบฝึกมากมายที่ทดสอบนาวิกโยธินและผู้ที่จะเข้าร่วมงานกับพวกเขาอย่างต่อเนื่องการฝึกนี้ช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นเมื่อต้องปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมในเมืองในขณะที่ใช้งาน Range 220 ของศูนย์การรบนาวิกโยธินได้พัฒนาทักษะของตนขณะเดียวกันก็ปกป้องตำแหน่งของตนและรับประกันความสามารถในการคงอยู่ในการต่อสู้ได้นานเท่าใดก็ได้ตราบที่พวกเขาต้องการต่อศัตรูใดๆทั้งต่างประเทศหรือในประเทศในทุกภูมิอากาศและสถานที่ถ้าศัตรูนั่งอยู่ตรงนี้ตรงหน้าฉันเลเปิลอธิบายฉันจะบอกพวกเขาว่าไม่ใช่แค่ระบบอาวุธของเราเท่านั้นที่เรามีมันไม่ใช่อุปกรณ์แฟนซีที่เรามีชุดความคิดความสามารถในการปรับตัวและความเฉลียวฉลาดของนาวิกโยธินรุ่นเยาว์ที่อยู่ข้างนอกนั่นคือชัยชนะ U.S. Marine Corps Video by Lance Corporal Pedro Arroyo Story by Corporal Jonathan Wilcox เรียบเรียงและแปลโดย
วนาลีฮันเตอร์